สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับน้องเสือทองค่ะมาดูนกค่ะมาดูนกอยู่ข้างหน้าต่างเห็นนกไหมลูกเห็นนกไหมคะน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะน้องน้องเสือทองค่ะน่ารักขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะวันนี้น้องแมวขึ้นมาเล่นอยู่ชั้น2ค่ะให้มาสูดอากาศเย็นสบายมาดูนกพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ